ทยาฝนตกค่ะสาวพัทยาก็จะมีมุมหนึ่งทรงเหมือนอเมริกาอยู่นะนี่นะคะเราก็จะอยู่แถวๆไทเกอร์พาร์คนะคะสวนเสือแล้วก็เลี้ยวไปนี้ก็จะเป็นตลาดน้ำสีภาคแล้วนะไทเกอร์พาร์คแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตลาดน้ำสีภาคทางเข้ากรุงเทพวันนี้ฝนตกตลอดแนว